สวัสดีครับทีมงานช่องเล่าเรื่องผีและคุณผู้ฟังทุกท่านผมชื่อทีนะครับวันนี้ผมมีเรื่องราวที่เป็นประสบการณ์ของตัวเองอยากจะนำมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันเรื่องราวทั้งหมดมันเกิดขึ้นในช่วงโรคระบาดเมื่อหลายปีที่ผ่านมานี่เองก็อย่างที่เราทราบกันว่าไอ้โรคบ้านี้มันทำให้พวกเราเดือดร้อนกันมากแค่ไหนผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่ตกงานเพราะมันเลยครับหลังจากตกงานและช่วงเวลาร้ายๆได้ผ่านไปผมก็หางานใหม่ไปเรื่อยๆแล้วไปเจองานหนึ่งในเพจ Facebook หางานซึ่งเป็นงานด่วนดูแลหมา1 อาทิตย์ในโพสต์นั้นกำหนดชัดเจนว่าค่าจ้างวันละ800 บาทค่ากินและค่าอาหารสุนัขแยกต่างหากพอไล่ดูคอมเมนต์แล้วมีแต่คนพิมพ์ว่าสนใจกันเต็มไปหมดผมลองติดต่อไปแล้วได้รู้เพิ่มเติมว่าเขากำลังจะไปต่างจังหวัดเลยต้องการคนไปอยู่ดูแลหมาที่บ้านเขาซึ่งผมก็ตกลงรับงานนี้ทันทีวันต่อมาผมเดินทางไปที่บ้านเขาซึ่งอยู่อีกอำเภอหนึ่งบ้านของเขาอยู่ในหมู่บ้านจัดสรรเป็นบ้าน2 ชั้นเหมือนทั่วๆไปพอเจอกันก็สวัสดีทักทายจากนั้นเขาก็ได้พาผมเดินดูที่ต่างๆภายในบ้านโดยเฉพาะกรงสุนัขซึ่งอยู่ที่หลังบ้านมีสุนัขที่ผมไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรบ้างปะปนกันไปหมดเกือบ20 ตัวเมื่อแนะนำทุกอย่างเรียบร้อยแล้วอยู่ๆเจ้าของบ้านก็ถามผมอย่างจริงจังน้องกลัวผีไหมอยู่ๆพอได้ยินอย่างนั้นผมก็ตั้งตัวไม่ทันสิครับแล้วเขาก็พูดต่อบอกตามตรงเลยนะว่าบ้านพี่มีน้องจะอยู่ได้ไหมยังไงเหรอพี่แล้วเขาก็เล่าให้ฟังว่ามา2 วันก่อนหน้านี้เองยายของเขาเพิ่งเสียชีวิตที่บ้านหลังนี้แต่ศพของแกได้ส่งไปทำพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิดแล้วซึ่งเขาก็กำลังจะตามไปร่วมพิธีเขาเล่าต่ออีกว่าหลังจากที่ยายเสียเขายังเห็นยายเดินไปเดินมาอยู่ภายในบ้านแต่จริงๆก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรมากหรอกแค่ทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นก็พอแล้วผมเองก็คิดหนักเลยทีนี้และทำการชั่งน้ำหนักในใจว่าระหว่างผีกับเงินเราจะเลือกอันไหนสุดท้ายเราก็ต้องเลือกเงินอยู่ดีครับผมจึงยืนยันออกไปว่าจะทำงานนี้ใจเองมันได้วะอยู่ให้ครบอาทิตย์นะน้องพูดจบพี่เขาก็ตบไหล่ผมและในเย็นวันนั้นพี่เขาก็เดินทางไปที่ต่างจังหวัดทันทีเหลือผมที่อยู่เฝ้าบ้านคนเดียวกับสุนัขอีกประมาณ20 ตัวหลังจากนั้นในทุกๆเช้าและเย็นผมจะให้อาหารสุนัขปัดกวาดทำความสะอาดกรงและถ้ามีบางตัวไปเล่นเลอะเทอะมาผมจะจัดการอาบน้ำให้ซึ่งทุกอย่างก็เป็นไปอย่างเรียบร้อยตอนนั้นน่าจะผ่านไป2 วันแล้วที่ผมไม่เจออะไรแปลกๆตามที่นายจ้างผมได้ขู่เอาไว้จนเข้าวันที่3หลังจากที่ผมทำหน้าที่เสร็จเรียบร้อยผมก็มานั่งดูทีวีในบ้านระหว่างนั้นก็มองเห็นว่าอะไรๆในบ้านมันรกไปหมดซึ่งนิสัยส่วนตัวของผมเป็นคนไม่ชอบให้บ้านรกเลยตัดสินใจที่จะทำความสะอาดแต่ครั้นจะทำคนเดียวก็คงไม่ไหวเลยโทรจ้างเพื่อนให้มาช่วยเพื่อนคนนี้มันชื่อโต้งครับมันเองก็ว่างงานอยู่เหมือนกันเรา2 คนได้ช่วยกันปัดกวาดและเช็ดถูภายในบ้านทั้งชั้นล่างและชั้นบนจนสะอาดเอี่ยมหลังจากทำความสะอาดเสร็จอยู่ๆไอ้โต้งก็ถามผมขึ้นมาเฮ้ยไอ้ทีมึงบอกว่าเจ้าของบ้านไม่อยู่นี่หว่าแล้วทำไมวะกูได้ยินเสียงเหมือนมีคนอยู่ชั้นบนนะเว้ยผมแปลกใจอยู่แต่ก็คิดได้ว่าบ้านหลังนี้มันมีผีนี่หว่าเลยตอบไอ้โต้งไปว่าคงเป็นหนูมาวิ่งอะไรทำนองนั้นไอ้โต้งมันก็ไม่ถามอะไรมากพอได้เงินแล้วก็กลับบ้านไปจนเวลาผ่านไปถึงกลางคืนนั่นเองซึ่งเรื่องแปลกๆก็ได้เริ่มขึ้นครับอย่างที่รู้ว่าผมได้กินนอนอยู่ที่บ้านหลังนั้นเลยแล้วเวลาประมาณเกือบ4 ทุ่มนั่นเองขณะที่กำลังนั่งดูทีวีผมก็ได้ยินเสียงเหมือนมีคนเปิดปิดประตูดังแว่วมาจากชั้นบน
คำถามแรกเลยก็คือผีหรือเปล่าวะแต่สุดท้ายแล้วจะมัวมาคิดว่าเป็นผีไปซะทุกเรื่องมันก็ไม่ใช่เพราะถ้าหากเป็นขโมยขโจรขึ้นมาผมอาจจะเดือดร้อนที่ไม่ดูแลบ้านให้เขาพอคิดอย่างนั้นเลยเดินขึ้นบันไดไปที่ชั้น2แล้วก็พบว่ามีห้องหนึ่งที่ถูกเปิดประตูทิ้งไว้ภายในห้องมืดสลัวผมก็คิดในทางที่ดีว่าไอ้โต้งมันคงจะลืมปิดประตูเลยจะเดินไปปิดแต่พอเดินมาถึงหน้าประตูอยู่ๆประตูมันก็ปิดใส่หน้าผมเองอย่างไม่มีสาเหตุผมนี่ยืนอึ้งไปเลยครับจากนั้นก็รีบเดินกลับทันทีและจังหวะที่กำลังจะลงบันไดผมก็ได้ยินเสียงประตูเปิดพอเหลียวกลับไปดูก็เห็นเงาคนตะคุ่มเหมือนคนแก่ยืนอยู่ที่หน้าประตูนั้นและจ้องมองมาทางผมด้วยชัดเจนเลยครับคราวนี้ผมรีบวิ่งลงบันไดทันทีแล้วคืนนั้นผมก็ไม่กล้าออกมาจากห้องนอนชั้นล่างอีกเลยจนถึงเช้าหลังจากนั้นผมก็ต้องอยู่ในบ้านหลังนั้นอย่างหวาดผวาตอนกลางวันจะได้ยินเสียงคนทำอะไรอยู่ในบ้านดังกุกกุกกักกักเหมือนกับผมไม่ได้อยู่คนเดียวและหางตาของผมก็มักจะเห็นเหมือนยายแก่เดินอยู่ภายในบ้านไวๆทำเอาผมต้องเหลียวมองตามไปหลายครั้งแต่ก็ไม่เจอจนทำให้ผมหลอนไปหมดจริงๆผมเกือบจะหนีกลับหลายครั้งแล้วแต่เจ้าของบ้านก็ได้โทรมาถามไถ่ความเป็นอยู่ของผมเป็นระยะเขาย้ำนักย้ำหนาว่าถ้ากลับมาจะให้เงินพิเศษกับผมให้ผมอยู่ดูแลหมาช่วยเขาหน่อยผมก็ได้แต่ตกลงรับปากเขาไปจนเข้าวันที่5คราวนี้ผมเจอหนักกว่าเดิมครับชนิดที่ว่าถ้าใจใครไม่แข็งพออาจจะเป็นบ้าไปเลยก็ได้ในช่วงเย็นวันนั้นผมกลับมาจากการไปซื้ออาหารสุนัขในขณะที่กำลังจะไขกุญแจเข้าบ้านนั่นเองผมได้มองผ่านประตูกระจกเข้าไปข้างในแล้วก็เห็นร่างเงายายแก่ยืนมองผมอยู่เหมือนกันผมถึงกับสะดุ้งเลยครับแล้วยายแก่ที่ว่านั้นก็หายไปผมคิดในใจว่าเอาอีกแล้วเหรอวะแล้วก็เปิดประตูเข้าไปด้วยความจำเป็นที่จะต้องอยู่ให้ได้แล้วคืนนั้นผมก็ได้โทรตามไปโต้งให้มาอยู่เป็นเพื่อนโดยฝากให้มันซื้อเบียร์ซื้ออะไรมานั่งกินด้วยกันไอ้โต้งมาถึงที่บ้านตอน3 ทุ่มพอเข้ามาข้างในมันก็ถามผมเฮ้ยยายที่นั่งหน้าบ้านนั้นใครวะผมก็สงสัยว่ายายคนไหนจึงชะเง้อคอมองไปทางบ้านอีกฝั่งถนนก็ปรากฏว่าไม่เห็นมีใครอยู่กูหมายถึงที่นั่งอยู่ตรงประตูบ้านหลังนี้โว้ยผมถึงกับหน้าถอดสีไปเลยครับแสดงว่าไอ้นี่เจอดีเข้าอีกคนแล้วแต่ผมไม่อยากให้มันรู้ความจริงจึงแกล้งถามมันว่าตาฝาดไปเองหรือเปล่ามันจึงหันมองไปทางประตูหน้าบ้านแล้วพอไม่เจอใครก็ทำหน้างงๆจากนั้นผมก็ชวนมันคุยเรื่องอื่นพวกเรานั่งดื่มเบียร์และดูบอลกันไปจนผ่านไปครู่ใหญ่ๆไอ้โต้งก็ลุกไปเข้าห้องน้ำพอมันกลับมาก็พูดกับผมไอ้หาทีมึงไปแกล้งกูใช่ไหมผมได้แต่ทำหน้างงๆเพราะผมยังไม่ได้ลุกจากที่เลยมึงยอมรับมานะเว้ยเมื่อกี้กูไม่ได้ปิดประตูห้องน้ำแล้วตอนที่กูยืนเยี่ยวอยู่มึงดึงคอเสื้อกูใช่ปะผมอุทานกับตัวเองเบาๆว่าเฮี้ยนจริงๆแล้วก็ตอบมันออกไปเออกูแกล้งมึงเล่นขำๆน่ะไอ้โต้งทำหน้าเคืองๆแล้วก็นั่งดูบอลด้วยกันต่อแต่ระหว่างนั้นไอ้โต้งมันก็นั่งไม่นิ่งหันไปหันมาเหมือนมองหาอะไรบางอย่างภายในบ้านซึ่งผมก็พอจะเดาได้แต่ผมก็ตีหน้านิ่งเหมือนคนไม่รู้เรื่องจนเวลาผ่านไปเกือบจะเที่ยงคืนอยู่ๆไอ้โต้งมันก็ถามผมขึ้นมาอีกว่าบ้านนี้แม่งแปลกๆแล้ววะมันต้องมีอะไรแน่ๆใช่เปล่าไว้ทีผมถึงกับสะอึกไปเลยแต่ยังคงตีหน้าตายทำเป็นไม่รู้เรื่องว่ามันพูดถึงอะไรกันแล้วมันก็เล่าให้ฟังครับว่าระหว่างที่เรานั่งดูทีวีมันเห็นยายแก่คนที่เห็นตรงหน้าประตูบ้านก่อนหน้านี้เดินมาอยู่ในบ้าน
แต่แค่เดินยังไม่แปลกเท่าไหร่ทว่าแกเล่นเดินทะลุหายเข้าไปในฝาผนังนี่สิทีแรกที่เห็นแวบๆก็คิดว่าตาฝาดไปแต่พอเห็นจะตั้ง2 ครั้งก็คงไม่ต้องสืบอะไรอีกแล้วล่ะครับและเมื่อมันเล่ามาสักขนาดนี้ผมก็ต้องบอกตามตรงกับมันว่ามีจริงๆและที่สำคัญผมไม่ได้ไปแกล้งมันที่ห้องน้ำเท่านั้นแหละไอ้โต้งก็หน้าเหวอไปเลยผมคิดว่ามันต้องหนีกลับบ้านแน่ๆแต่ไม่ใช่ครับไอ้โต้งมันกลับหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วพูดขึ้นงั้นดีเลยกูจะถ่ายวิดีโอแล้วเอาไปโพสต์รับรองว่าดังแน่มึงจะไปกับกูไหมไอ้ห่ามึงอย่าเล่นอะไรแบบนั้นเลยก็แค่อยากลองดูเฉยๆผีน่ะกูไม่กลัวหรอกจากนั้นมันก็เดินถ่ายวิดีโอไปทั่วบ้านคนเดียวซึ่งภายในบ้านก็มืดสลัวเพราะเราเปิดไฟแค่ตรงที่เรานั่งเท่านั้นแถมบรรยากาศยังวังเวงเป็นใจให้มันจริงๆไอ้โต้งเดินถ่ายวิดีโอไปพร้อมกับพากย์เสียงประกอบไปด้วยว่ามันล่าท้าผีอะไรทำนองนั้นแล้วก็เดินหายไปทางหลังบ้านสักพักไม่นานที่ดูว่าไม่น่าจะมีอะไรเกิดขึ้นไอ้โต้งมันก็เดินถ่ายวิดีโอกลับมาจากนั้นก็เลี้ยวขึ้นไปบนชั้น2ของบ้านยายอยู่ไหมครับออกมาเข้ากล้องหน่อยเร็วและเชื่อไหมครับขณะที่ผมมองตามมันไปผมก็เห็นว่ายายแกเดินตามหลังมันขึ้นไปจริงๆโดยที่มันไม่รู้ตัวเลยชิบหายแล้วแบบนี้ผมเลยตะโกนห้ามมันว่าหยุดถ่ายได้แล้วเดี๋ยวเจ้าของบ้านเขาจะว่าเอาแต่ไอ้โต้งมันก็ได้เดินหายขึ้นไปบนชั้น2ของบ้านเรียบร้อยไม่เกิน5 นาทีต่อมานั่นเองอยู่ๆผมก็ได้ยินเสียงเหมือนคนทุบประตูดังตึ้งตึ้งอยู่บนชั้น2ซึ่งก็เป็นจังหวะเดียวกับที่เจ้าของบ้านโทรมาพอดีผมรีบรับโทรศัพท์เจ้าของบ้านก็พูดขึ้นอย่างรีบร้อนน้องไปดูซิว่าใครอยู่ชั้นบนเพื่อนน้องหรือเปล่าซึ่งที่พี่เขารู้เพราะดูจากกล้องวงจรปิดของบ้านได้ครับเพื่อนผมเองมีอะไรเหรอพี่น้องรีบขึ้นไปช่วยเร็วไม่อย่างนั้นมีหวังตายแน่พอพี่เขาพูดเท่านั้นแหละผมก็รีบวิ่งขึ้นบันไดไปที่ชั้น2ทันทีแล้วภาพที่เห็นก็ทำเอาผมใจวิวไปเลยครับนั่นคือไอ้โต้งกำลังยืนหลับตานิ่งๆอยู่หน้าห้องหนึ่งข้างหลังมียายแก่ยืนอยู่ด้วยแกเอามือผลักหัวไอ้โต้งจนหน้ามันโขกเข้ากับประตูดังตึ้งตึ้งใบหน้าของมันอาบไปด้วยเลือดดวงตาปูดบวมดั้งหักและปากแตกขณะเดียวกันนั้นยายแกก็ได้หันมามองผมด้วยสีหน้าที่เหมือนจะถามว่าผมมีปัญหาอะไรหรือเปล่ากับการที่แกทำเพื่อนผมอย่างนั้นในสถานการณ์นั้นถ้านั่นไม่ใช่เพื่อนผมคงจะเพ่นไปแล้วและถ้าผมไม่เคยเห็นยายแกมาก่อนผมก็คงจะกลัวจนขี้ขึ้นสมองแต่นั่นคือเพื่อนผมและผมก็เคยเห็นยายแกมาหลายครั้งแล้วแทนที่จะกลัวจนขี้หดตดหายแต่ผมยังประคองสติเอาไว้ได้และสิ่งที่ทำได้ดีที่สุดในตอนนั้นก็คือการยกมือขึ้นไหว้แล้วอ้อนวอนขอให้ยายแกปล่อยเพื่อนผมได้พูดออกไปแบบเสียงสั่นๆพอเถอะครับยายปล่อยมันไปเถอะจากนั้นยายแกก็มองผมสักแป๊บแล้วก็หยุดและได้เดินหายเข้าไปในกำแพงเลยส่วนไอ้โต้งก็ล้มทั้งยืนลงไปนอนกองกับพื้นผมรีบพามันไปส่งโรงพยาบาลทันทีในคืนนั้นและนอนเฝ้ามันอยู่ที่นั่นจนถึงเช้าพอไอ้โต้งตื่นมันก็ถามอย่างแปลกใจว่าทำไมมันถึงมานอนที่โรงพยาบาลได้แล้วทำไมหน้ามันถึงช้ำอย่างกับโดนส้นตีนมาแบบนี้ผมจึงได้เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้มันฟังทั้งหมดเล่าจบมันก็นั่งตะลึงไปเลยครับจากนั้นมันก็เล่าถึงสิ่งที่เห็นก่อนจะหมดสติไปว่าในขณะที่มันถ่ายวิดีโอที่ชั้น2ของบ้านพอเดินมาถึงหน้าห้องหนึ่งอยู่ๆก็มีคนผลักหัวมันจนหน้าโขกเข้ากับประตูแล้วมันก็ไม่รับรู้อะไรอีกเลยหลังจากออกโรงพยาบาลวันนั้นเราได้กลับไปที่บ้านหลังเดิมและไปเปิดโทรศัพท์ไอ้โต้งดู
ปรากฏว่าในวิดีโอที่มันบันทึกได้มีแต่เสียงของมันและความมืดภายในบ้านเท่านั้นไม่ได้ถ่ายอะไรติดมาตามที่เราเห็นเป็นอันว่าไอ้โต้งเจ็บตัวฟรีและมันก็บอกว่าเข็ดไปจนตายเย็นวันเดียวกันนั้นเจ้าของบ้านก็กลับมาที่บ้านและแน่นอนว่าผมไม่ต้องเล่าอะไรให้ฟังเลยครับเรื่องทุกอย่างที่เกิดขึ้นในบ้านเขาเห็นมันทั้งหมดจากกล้องวงจรตั้งแต่วันแรกแล้วหลังจากจ่ายเงินค่าจ้างให้ผมเรียบร้อยเขายังอุตส่าห์ถามผมอีกด้วยเป็นไงบ้างไอ้น้องเจอหนักไหมก็ดูหน้าเพื่อนผมเถอะพี่ตายังเขียวไม่หายเลยเนี่ยและนี่ก็คือเรื่องราวและประสบการณ์ทั้งหมดที่ผมได้เจอมาเอาไว้คราวหน้าผมจะส่งเรื่องเด็ดๆมาเล่าให้ฟังอีกนะครับสวัสดีครับ